ทุกคนเคยได้ยินไหมครับ มีอยู่ที่หนึ่งในโลกที่คุณสามารถยืมเงินจากเทพเจ้าได้ แต่โอกาสนั้นจะมีเพียงปีละหนึ่งครั้งเท่านั้น และปีนี้เราก็ได้มาอยู่กันที่ฮ่องกง นี่คือทริป3วัน2คืนของพวกเราที่ไม่ได้มาเที่ยวเล่น แต่จะมาลองเปิดคลังสมบัติขอพรแบบจัดเต็ม ตั้งแต่วัดดังระดับตำนานไปจนถึงร้านอาหารที่คนฮ่องกงเองยังต้องต่อคิว และคำถามคือ3วันนี้จะอิ่มบุญหรืออิ่มพุงมากกว่ากัน มาติดตามกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับพึ่งแอนเชษนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราอยู่กันที่ฮ่องกงครับผมทริปนี้บอกเลยว่าสายมูเนี่ยห้ามพลาดเลย เพราะเราจะพาไปทำพิธีขอยืมเงินเจ้าแม่กวนอิมที่มีแค่ปีละ1 ครั้งเท่านั้น และไม่ใช่แค่นั้นนะ เราจะตระเวนไหว้พระตามวัดดังๆ บวกกินร้านเด็ดให้ได้มากที่สุด ภายในระยะเวลาเพียง2 วันนิดๆครับ และรอบนี้นะค่อนข้างที่จะพิเศษ เพราะเราเนี่ยพาแม่มาด้วย ดังนั้นทริปนี้เนี่ยจะรอดหรือจะพัง แล้ววิธีที่เราเลือกเดินทางในฮ่องกงจะเวิร์กจริงหรือเปล่า ไปดูพร้อมกันได้เลยครับ ปกตินะคะเราจะเข้าเมืองโดยการนั่ง Airport Express ใช่ไหมแต่ครั้งเนี้ยมากับแม่นะคะแม่เดินมาอยู่ข้างหลังเราก็เลยจะนั่งรถบัสเข้าเมืองกันนะเพราะว่ามันน่าจะง่ายกว่าเดี๋ยวมาดูกันแล้วกันนะว่าจะง่ายกว่าจริงไหมไปลุยปกติถ้าเรามาฮ่องกงนะหลายคนเนี่ยน่าจะเลือกนั่ง Airport Express เข้าเมืองกันใช่ไหมครับเร็วจริงแต่ก็มีข้อเสียอยู่ข้อหนึ่งคือต้องลากกระเป๋าเพื่อไปต่อรถ MTR เพื่อต่อไปยังโรงแรมของเรากันอีกทีหนึ่งแต่รอบนี้เนี่ยเราลองเปลี่ยนแผนครับเราเลือกนั่งรถบัสสาย A21 เข้าเมืองกันแทนเหตุผลเดียวเลยก็คือพาแม่มานั่นเอง ข้อดีเนี่ยคือขึ้นปุ๊บเนี่ยเราจะได้นั่งยาวๆครับไปลงใกล้โรงแรมไม่ต้องแบกกระเป๋าขึ้นลง MTR ให้วุ่นวายส่วนจะสะดวกจริงไหมเนี่ยอีก1 ชั่วโมงเดี๋ยวรู้เรื่องครับก่อนถึงตรงนั้นเนี่ยเดี๋ยวเชษจะมาเล่าวิธีการเข้าเมืองฮ่องกงจากสนามบินให้ฟังกันก่อนนะครับหลักๆเนี่ยมันจะมีอยู่ด้วยกัน3วิธีก็คือ 1. Airport Express จาก Airport ไปฮ่องกง Station ส่วนโรงแรมของใครเนี่ยจะอยู่ตรงไหนก็จะต้องต่อรถไฟกันอีกทีหนึ่งวิธีที่ 2 ก็คือ City Flyer Bus สาย A21 จาก Airport มันจะไปสุดสายที่ฮองฮัม Station ครับวิธีที่ 3 สะดวกที่สุดก็คือแท็กซี่หรือไม่ก็ใช้บริการรถลิโม่ไปโรงแรมกันเลยครับทีนี้วิธีไหนดีที่สุดล่ะเชื่อจะมาสรุปให้ฟังกันถ้าโรงแรมของเราเนี่ยอยู่ใกล้ฮ่องกงสเตชันและอยากให้ถึงไวๆเนี่ยก็สามารถเลือก Airport Express ได้ครับถ้าโรงแรมของเราเนี่ยอยู่ใกล้กับป้ายรถเมล์ย่านมงก๊กเยาวมาเตยจอแดนหรือจิมซาจุย Airport Shuttle Bus สาย A21 เนี่ยอาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีและก็คุ้มค่าที่สุดเพราะว่าเราเนี่ยไม่ต้องลากกระเป๋าขึ้นลงบันไดเลื่อนไปต่อสถานีรถไฟใต้ดินให้วุ่นวายแต่ถ้าใครเนี่ยมากันหลายคนแล้วก็มีของเยอะนะเช่นว่าไปแท็กซี่เลยครับถึงโรงแรมโดยไม่ต้องยกกระเป๋าแม้แต่น้อยเมื่อออกจากอาคารผู้โดยสารเนี่ยให้เราเดินตามป้ายบัสไปเลยนะครับถึงสถานีรถเนี่ยก็มองหาป้ายสาย A21 เอาไว้แล้วก็ต่อแถวได้เลยวิธีการจ่ายเงินนะครับเราก็จะจ่ายเงินสดกับคนขับแต่เขาไม่มีทอนนะเพราะฉะนั้นใครจะจ่ายเงินสดก็ต้องเตรียมเงินให้พอดีหรือไม่ก็จ่ายไปเลยครับคนละ$40ดอลลาร์ฮ่องกงแต่ถ้าจะให้สะดวกที่สุดเนี่ยก็ใช้บัตร Octopus ดีกว่าแตะกับคนขับรถไปได้เลยครับบนรถบัสนะคะก็จะมีพื้นที่วางกระเป๋าเนี่ยอยู่ด้านล่างก็ไม่ต้องห่วงนะครับว่ากระเป๋าของเราเนี่ยมันจะหายเพราะว่าด้านบนเนี่ยเขาก็จะมีกล้องเอาไว้ให้เราดูตลอดทางด้วยครับเราก็จะนั่งรถมาประมาณ1 ชั่วโมง 15 นาทีถึงสถานีที่เรากำลังจะลงนะครับก็คือยาวมาไตที่โรงแรมของเราอยู่นั่นเองเราลงมาจากรถบัสนะคะเดี๋ยวเราจะเอากระเป๋าไปฝากไว้ที่โรงแรมนะที่พักในทริปนี้ของเราก็คือ Hotel East มงก๊กครับโลเคชั่นเนี่ยดีมากๆลงรถปุ๊บเดินไม่กี่ก้าวก็ถึงหน้าโรงแรมแล้วรอบๆโรงแรมเนี่ยของกินก็เพียบเรียกได้ว่าหิวเมื่อไหร่เดินออกมาก็จบครับตอนนี้เรามาแวะฝากกระเป๋าที่โรงแรมกันก่อนแล้วเราก็จะออกลุยกันทันทีนะเพราะว่า
แผนวันนี้ของเรานะครับบอกเลยว่าแน่นแบบไม่เกรงใจคุณแม่เลยแผนมาได้อย่างไรเนี่ยวันแรกนี้นะครับที่เราจะเที่ยวกันเนี่ยเราจะเที่ยวกันเองก่อนแผนก็คือเราจะไปวัดเจ้าแม่กวนอิมสีซ่านกินอาหารมิชลินร้านยัดล็อกและซื้อทาร์ตไข่วิชั่นเบเกอรี่ตะลุยกินย่านมงก๊กไหว้พระขอพรที่ศาลเจ้าแม่ทับทิมทินหัวปิดวันด้วยหลงติ่มซำมาฮ่องกงเนี่ยจะขาดติ่มซำไปได้ยังไงนะครับโดยวันนี้เนี่ยเราจะเดินทางทั้งวันเนี่ยด้วยวิธีการใช้บัตร MTR One Day Pass ราคา$75ฮ่องกงเราสามารถซื้อบัตรนี้ได้เนี่ยที่เคาน์เตอร์รถไฟ MTR ตั้งแต่ที่สนามบินได้เลยนะครับไปครับที่แรกเราก็คือวัดเจ้าแม่กวนอิมสีซ่านการเดินทางปกติเราจะนั่งรถไฟ MTR East Rail Line สายสีฟ้านะไปลงที่สถานีไทโพมาร์เก็ตแล้วก็ใช้ทางออก A3 ต่อด้วยการนั่งรถมินิบัสสาย 20T จะมีค่าโดยสาร$7.8ฮ่องกงต่อคนจะไปลงถึงหน้าวัดเลยนะแต่เรื่องมันไม่ง่ายแบบนั้นนะสิเรามาถึงสถานีรถบัสเนี่ยช้าไปแค่2นาทีเท่านั้นใช่ครับแค่2นาทีจริงๆนะรถบัสเจ้ากรรมเนี่ยก็ออกไปแล้วสุดท้ายจากทริปบัดเจ็ตที่เราพยายามจะเซฟงบกลายเป็นบันเจิดตั้งแต่แรกเรามาเปิดทริปด้วยค่าแท็กซี่$78เหรียญฮ่องกงกันดีกว่าพอมาถึงวัดเนี่ยบอกเลยว่ามันคุ้มค่าจริงๆนะวัดนี้เนี่ยบรรยากาศเงียบสงบเหมือนตัดขาดออกจากเมืองฮ่องกงที่มันยุ่งเหยิงวุ่นวายไปเลยครับและตรงหน้าของเราก็คือเจ้าแม่กวนอิมองค์สีขาวขนาดมหึมาสูงถึง76เมตรเห็นมาแต่ไกลเห็นมาตั้งแต่เราลงจากรถเลยยืนอยู่ท่ามกลางภูเขาหันหน้าออกไปทางทะเลฟีลมันเหมือนแบบเราเนี่ยไม่ได้มาเที่ยวนะครับแต่เราเนี่ยมาพักผ่อนมาทำบุญจากใจจริงครับวัดนี้ไม่ใช่วัดที่เราเนี่ยเดินมาแล้วจะเข้าวัดได้นะครับเราจะต้องทำการจองล่วงหน้าก่อนเป็นเดือนเลยนะและเขาเนี่ยเปิดรับนักท่องเที่ยวนะครับเข้าชมวัดเนี่ยแค่วันละ500คนเท่านั้นได้เข้ามาแล้วค่ะวัดกวนอิมซีซ่านการจะมาวัดนี้ได้นะคะไม่ได้มาง่ายๆนะเราต้องจองมาก่อน1เดือนและบางทีเนี่ยเต็มไวมากๆด้วยคือพอถึงรอบที่เปิดให้จองปุ๊บเนี่ยเพิ่งแบบรีบตื่นมาจองก่อนเลยอะกลัวไม่ได้มาที่นี่นะคะไม่เสียค่าเข้าด้วยเข้าฟรีเดี๋ยวเราจะเข้าไปนะคะพอเราเดินเข้าไปข้างในสิ่งแรกที่รู้สึกได้ก็คือความนิ่งไม่มีเสียงวุ่นวายไม่มีความรีบเร่งมันต่างจากเมืองฮ่องกงที่เราเห็นด้านนอกแบบคนละโลกบางทีเนี่ยการมูอาจจะไม่ใช่แค่การขอแต่มันคือการได้หยุดแล้วก็กลับมาอยู่กับตัวเองสักครู่หนึ่งวัดนี้ขึ้นชื่อเรื่องของการขอพรความเมตตาความร่มเย็นและความเป็นสิริมงคลให้กับครอบครัววัดซีซ่านหรือที่คนฮ่องกงเรียกกันว่าฉีซ่านจีเป็นวัดใหญ่มีพื้นที่กว่า29ไร่ตั้งอยู่ในเขตชานเมืองท่ามกลางป่าเขาในบรรยากาศเงียบสงบและก็ร่มรื่นจุดเด่นคือเจ้าแม่กวนอิมองค์สีขาวขนาดใหญ่มีความสูงถึง76เมตรและใหญ่เป็นอันดับ2ของโลกหันหน้าออกสู่ทะเลโดยนายหลี่กาซิงมหาเศรษฐีดังของฮ่องกงได้บริจาคเงินสร้างวัดนี้ราว 1,700 ล้านเหรียญฮ่องกงหรือประมาณ 7,000 ล้านบาทเลยทีเดียวอีกทั้งภายในวัดยังมีห้องรับรองแขกแบบ VIP ที่ติดกระจกกันกระสุนอีกด้วยครับเนื่องจากเป็นวัดเอกชนเราจะต้องแต่งกายสุภาพห้ามใส่เสื้อแขนกุดและกางเกงขาสั้นหรือรองเท้าแตะเข้าวัดนะครับใครพลาดมาแล้วทางวัดก็จะมีผ้าคลุมให้เหมือนกับที่วัดไทยของเราครับไม่ต้องห่วงนะที่วัดนี้สนุกนะมีให้แบบว่าเก็บแต้มด้วยทั้ง10 จุดเก็บแต้มอะไรเนี่ยพูดซะเก็บตาประทับสแตมป์สวยอ่ะสวยมากบรรยากาศดีมากเลยอ่ะลมเย็นแต่แดดร้อนไปหน่อยไหม้ได้เลยเนี่ยนี่ก็สนุกกับการตามล่าตราประทับในวัดอยู่วิ่งทั่ววัดเลยเหลืออีก2 จุดก็คืออยู่ตรงฐานเจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่
เดี๋ยวมาดูกันนะว่าเราจะได้อะไรกันนะคะ โอ้ยแสบตาแล้วอ่ะ ลมเย็นตลอด ใช่ อากาศก็เย็นๆเลยนะ เนี่ย 10 กว่าองศาเลยอะ เป็นช่วงที่น่ามาเที่ยวฮ่องกงนะครับ อากาศเย็นแดดร้อน ฟ้าใสอย่าพูดอย่างนั้นอย่าพูดแดดร้อนฟ้าใส 17 องศานะตอนนี้ ใครจะมาวัดอะไรนะ ซ่าน ซีซ่านนะฮะก็มีหลายวิธีก็คือนั่ง MTR ไปที่สายสีฟ้านะครับไปลงที่สถานีไทโพมาร์เก็ต แล้วก็นั่งบัส แล้วก็ออกทางออก B มันจะมีบัสสเตชันอยู่นะครับมันจะมีสาย 20 A B C T แต่ที่มาถึงหน้าวัด เพราะว่าวัดซีซ่านมันเป็นเขานะฮะแต่ว่าสายอื่นเนี่ยเขาจะไปจอดอยู่ถนนใหญ่ด้านล่าง เราต้องเดินขึ้นเขาขึ้นมาเองนะ20 ทีดีที่สุด ถ้าใครไป20 ทีแล้วไม่มีรอบนะครับก็แท็กซี่ครับ แท็กซี่ก็ เราก็นั่งแท็กซี่มานะมาประมาณ 78 อืม เหรียญประมาณเท่าไหร่80 เหรียญคูณ4 320พอดีเรามา4คนพอดีนะครับมันก็เลยโอเคอยู่แต่ขากลับเนี่ยเดี๋ยวเรากลับรถบัสสาย20 ทีกลับไปที่สถานีแล้วก็เดี๋ยวนั่ง MTR กลับกลางเมืองฮ่องกงกันครับโอเคครับซีนทำบุญวันแรกของเราจบลงแล้วตอนนี้เราหิวแล้วครับเราจะไปกินกันนะครับกับมื้อกลางวันของเราเป้าหมายก็คือร้านในตำนานยัดล็อกรีสอร์ทหรือร้านอาหารย่างมิชลินที่ดังระดับมิชลิน1 ดาวเช่นเนี่ยมาหลายรอบแล้วนะครับไม่ได้กินสักทีนะและก็แน่นอนครับวันนี้ก็เหมือนเดิมคิวยาวเหยียดแต่รอบนี้เชื่อจะไม่ถอยนะยืนรอไปเลยครับเพราะว่าในใจเนี่ยมีแต่คำว่าต้องกินให้ได้เท่านั้นสำหรับครั้งนี้เรามากัน4 คนนะครับเราก็สั่งอาหารย่างมาครับ1 ตัวเลยตอนแรกเนี่ยก็แอบคิดว่าจะพอไหมนะในใจลึกๆเนี่ยเช่อยากจะสั่งทั้งหมูแดงแล้วก็หมูกรอบมาเพิ่มแต่ก็กลัวกินไม่หมดพอห่านมาถึงนะครับโอเคมันพอครับเพราะว่าห่านมาเนี่ยตัวใหญ่พอสมควรเลยคำแรกกัดไปเนี่ยนะฮะหนังกรอบหอมมากเนื้อคือแบบฉ่ำมากไม่ต้องมีน้ำจิ้มเนี่ยกินกับข้าวเนี่ยยังแบบอร่อยมากๆเลยนะครับถามว่าต่างจากเป็ดย่างมากหรือเปล่าเอาจริงๆนะเช่นว่ามันก็ไม่ได้ต่างกันคนละโลกขนาดนั้นแต่ห่านย่างเนี่ยมันพีกกว่าแบบรู้สึกได้เพราะรสชาติเนี่ยมันดีกว่าครับสรุปสั้นๆแม้ร้านเนี่ยจะดูวุ่นวายไปซะหน่อยนะครับเพราะว่าคนมันเยอะแล้วก็เมนูเนี่ยสั่งยากไปสักนิดต้องทำการบ้านมาสมควรนะว่าจะสั่งอะไรแต่โดยรวมแล้วร้านนี้นะครับก็สมมงมิชลินเลยทีเดียวใครมาฮ่องกงและอยากมาลองอาหารย่างมิชลินนะครับก็แนะนำร้านนี้เลยครับยัดล็อกรีสอร์ทของข้าวจบเราจะแวะต่อของหวานกันทันทีครับกับร้าน Vision Bakeryร้านนี้เนี่ยดังทาร์ตไข่ที่กำลังฮิตมากนะครับในหมู่วัยรุ่นฮ่องกงไม่ได้รีวิวอะไรมากมายนะครับเพราะว่าเราซื้อกลับไปกินที่ห้องครับใครมานะก็อย่าลืมห้ามพลาดถ่ายรูปทาร์ตไข่หรือเบเกอรี่อื่นๆของร้านนี้กับหน้าร้าน Vision Bakery ครับจุดนี้นะครับเราเดินกันมาเกินครึ่งวันกันแล้วมันก็มีเสียงบางอย่างเริ่มดังมาให้เราได้ยินสักพักแล้วนะครับเมื่อไหร่จะได้พักพอแล้วแกฉันเมื่อยแล้ว เสียงนั้นก็มาจากคุณแม่นั่นเองท่านผู้ชมโอเคครับสัญญาณมาแล้วนะครับเราก็เลยตัดสินใจพาแม่กลับโรงแรมก่อนทันทีเลยแต่ว่าเรา2 คนนะครับเรื่องมันยังไม่จบนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปลุยกันต่อครับหลังจากส่งแม่เรียบร้อยแล้วไม่ไกลจากโรงแรมของเรานะครับมีศาลเจ้าอยู่ศาลเจ้าหนึ่งนะครับที่คนฮ่องกงเนี่ยศรัทธาเอามากๆเลยนะก็คือศาลเจ้าแม่ทับทิมทินหัวนั่นเองที่นี่นะครับขึ้นชื่อของการขอพรเรื่องของการเดินทางให้ปลอดภัยการค้าแล้วก็โชคลาภนะครับแต่ว่าพวกเรานะครับตั้งใจมาขอกันอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของลูกครับเราก็อยู่กันที่วัดเจ้าแม่ทับทิมทินหัวนะคะอยู่แถวย่านเยาวมาไต่นะก็คืออยู่ใกล้ๆกับที่พักของเราเลยนี่เราก็เดินมาประมาณ5 นาทีก็ถึงนะคะวัดนี้ก็คือจะมีชื่อเสียงในเรื่องของการขอลูกด้วยนะคะเราก็
ไหนๆก็มาละมาไหว้สักหน่อยดีกว่า แล้วก็ขึ้นชื่อในเรื่องของการเดินทางความปลอดภัยอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปไหว้ข้างในกันดีกว่า วิธีการไหว้เนี่ยก็ไม่ได้ยากมากมายนะฮะเราเนี่ยซื้อชุดไหว้จากตู้คีออสกันก่อนนะครับก็เลือกชุดไหว้แล้วก็จ่ายตังค์กับตู้ไปได้เลยแล้วเราจะได้ใบรายการมาแล้วก็ยื่นใบรายการนี้ให้กับเจ้าหน้าที่ข้างๆเจ้าหน้าที่เขาก็จะหยิบชุดที่เราเลือกเอามาให้เราครับเสร็จแล้วเราก็จุดธูปอธิษฐานเหมือนการขอพรวัดทั่วๆไปนั่นแหละใครไม่ชัวร์เหมือนเรานะฮะก็ใช้วิธีการดูคนข้างๆแล้วก็ทำตามได้เลยครับแต่ถ้าใครซีเรียสอยากจะทำตามพิธีเป๊ะๆเช่นแนะนำให้ทุกคนครับลองปรึกษาเจ้าหน้าที่ได้เลยใช้ Google Translate แปลคุยกันไปนะครับเจ้าหน้าที่ที่เห็นเนี่ยเขาเต็มใจช่วยเราอยู่แล้วครับ แม่ขอชิม โอเคมาฮ่องกงนะครับเราจะไม่กินเสี่ยวหลงเปาก็เหมือนว่าเราเนี่ยจะมาไม่ถึงฮ่องกงนะสิร้านนี้เลยครับเชิงเฮงเก๋เซี่ยงไฮ้แผ่นฟรายบันส์ทำไมเป็นชื่อเซี่ยงไฮ้เนี่ยเป็นเสี่ยวหลงเปาทอดหลากหลายไส้เยอะจนเลือกไม่ถูกเลยสั่งแบบธรรมดาแล้วก็ไส้เห็ดทรัฟเฟิลมาครับเชื่อหรือไม่นะทรัฟเฟิลนี่อย่างเด็ดเลยนะคำแรกกินเข้าไปโอ้โหกลิ่นทรัฟเฟิลเนี่ยมันลอยขึ้นจมูกเลยออกเลยอ่ะกลิ่นทรัฟเฟิลพุ่งออกมาเลยแต่ช่วยขอเตือนนะครับให้ทุกคนอย่าเพิ่งรีบกัดเต็มคำเข้าไปนะโหกลิ่นทรัฟเฟิลแรงจริงเพราะน้ำซุปข้างในเนี่ยมันพร้อมทำให้ปากของทุกคนเนี่ยพองได้ทุกเมื่อแบบไม่ทันตั้งตัวเดี๋ยวจะลิ้นพองแบบเช่นนะครับโคตรร้อนเลยให้ระวัง น้ำพุ่ง กัดแล้วก็ดูดน้อร่อยำปากพองได้เลยอ่ะโอ้เขาใส่กุ้งให้เป็นตัวๆเลยทรัฟเฟิลแบบ ใครกินอันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะทรัฟเฟิลอร่อยบอกแล้วว่าทัฟเฟิลอร่อยกว่าซิกเนเจอร์ด้วยร้านนี้จริงๆก็มีหลายสาขาเหมือนกันนะมีแบบที่จิมซาจุยอันนี้เรามากินที่สาขาโกกจริงๆทรัฟเฟิลมันก็ไม่ได้เป็นแบบทรัฟเฟิลเพียวๆนะมันเป็นเหมือนเห็ดทรัฟเฟิลเนี่ยผสมกับหมูกุ้งเราดูวิธีขั้นตอนการทำเขาอยู่เพราะฉะนั้นมันเลยอร่อยเพราะมันไม่ใช่แบบทรัฟเฟิลแบบล้วนๆไงน้ำแตกอะที่เขาทำน้ำแตกใส่เธออะโหมีวิทิชชู่ไอเนี่ยสรุปทรัฟเฟิลอร่อยกว่าทรัฟเฟิลเลยกว่าเพราะว่าซิกเนเจอร์บันก็คือเสี่ยวหลงเปาธรรมดาสแตนดาร์ดของเขาอะฮะคือมันมีแต่เนื้อหมูแล้วมันรู้สึกกระด้างไปนิดนึงนะและกลิ่นมันก็แบบไม่ได้หอมเท่าตัวทรัฟเฟิลร้านนี้เนี่ยทำให้ดูกันสดๆให้เห็นว่าไส้เนี่ยใส่จุกๆแค่ไหนทั้งนักท่องเที่ยวทั้งคนหนุ่มสาวชาวฮ่องกงก็แวะเวียนเข้ามาซื้อนั่งกินกันไม่ขาดเป็นอีกร้านเด็ดที่ถ้าเรามาครั้งหน้าเช่นว่าเราจะไม่พลาดและจะมากินกันอีกแน่นอนครับแท้ก็ทำน้ำแตกได้เหมือนกันนะจากนั้นเราก็เดินเล่นช้อปปิ้งย่านมงก๊กจนหัวค่ำแล้วก็กลับไปรับแม่เพื่อออกไปหามื้อค่ำกินกันครับทั้งที่เราเนี่ยก็ยังไม่ได้หิวนะแต่เราก็ต้องกินนะครับเพราะว่ามันถึงเวลากินแล้วดินเนอร์วันแรกนี้นะเรามากันที่หลงเต็มซำครับเต็มซำร้อนๆมีให้เลือกหลากหลายเมนูที่สำคัญเนี่ยอร่อยและราคาเนี่ยไม่แรงเลยแถมทางร้านเนี่ยแถมขนมหวานกับเฉาก๊วยมาให้เรา2 ถ้วยด้วยน่ารักดีครับใครมาร้านนี้นะอย่าลืมสั่งชาร้อนที่เป็นกาด้วยครับชาของฮ่องกงเนี่ยหอมสดชื่นมากและก็ราคาไม่แพงครับส่วนเมนูที่เราอยากจะแนะนำทุกคนนะครับอย่างแรกเลยก็คือหลงพรีเมียมมัชรูมซีไหมอ่านถูกไหมครับเนี่ยขอโทษด้วยนะครับถ้าผิดเอาเป็นว่าชื่อตามนั้นมันเป็นติ่มซำแบบรวมเห็ดมานะแล้วก็อีกเมนูหนึ่งครับก็คือ Red Rice Roll with crispy prawn and pork stuffing
ชื่อยาวมาก อันนี้นะครับเป็นเหมือนแบบแผ่นข้าวแป้งห่อกุ้งกับหมูทอด หน้าตาดูน่ารักสีชมพูแต่กัดเข้าไปคำแรกถึงกับต้องเรียกเสี่ยวเลยทันที เสี่ยวone more please ใครมาก็ลองกันได้นะครับร้านนี้ครับหลงติ่งซำวันนี้เวลาของเชษนะครับหมดลงแล้ว แต่เวลาของสาวๆนะครับมันเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นนะฮะทั้งเครื่องสำอางขนมของฝากเชษเนี่ยนั่งรอจนหลับข้างถนนเหมือนคนไร้บ้านกันเลยทีเดียวครับ และวันสำคัญที่สุดของทริปก็มาถึงแล้วค่ะ วันนี้เราจะไปยืมเงินเจ้าแม่กวนอิมของฮัมกันค่ะ แต่ก่อนหน้านั้นเราจะขอตะเวนไหว้พระขอพรกันจุกๆทั่วฮ่องกงตั้งแต่เช้ากันก่อน ที่พิเศษเลยคือเราจะไม่ลุยเอง แต่จะใช้บริการทัวร์ชื่อว่าฮ่องกงโหมด เป็นทัวร์คนไทยในฮ่องกงนี่แหละค่ะ เหตุผลเดียวเลยคือพาแม่มาอีกแล้ว ราคาประมาณ 500-700 บาทต่อคนเท่านั้น แต่ได้ทั้งวันแบบไม่ต้องคิดอะไร เราไปดูกันนะว่าทัวร์นี้จะสะดวกสบายคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไปหรือไม่ วัดแรกเจ้าแม่กวนอิมรีพาวส์เบย์ที่นี่คือวัดที่โลเคชั่นดีที่สุดแห่งหนึ่งในฮ่องกง หน้าเป็นมหาสมุทรหลังเป็นภูเขาตามหลักฮวงจุ้ยเรียกว่าโคตรดีเลย มาที่นี่ที่เดียวขอได้ครบทุกเรื่องทั้งโชคลาภปลอดภัย อายุยืน บุตรและความรัก คือเจ้าแม่กวนอิมเจ้าแม่ทับทิม เทพเจ้าไฉสิงเอี๊ยะพระสังกัจจายปังอุ้มเด็ก สะพานต่ออายุ เทพเจ้าความรัก และศาลารับพลังแปดเหลี่ยม เรียกว่ามาวัดเดียวได้ครบหมดทุกอย่าง แต่วัดนี้ก็มีข้อเสียอย่างหนึ่งนะ คือค่อนข้างเดินทางมายากสักหน่อย โดยเฉพาะถ้าใครมาเที่ยวกันเอง แต่ถ้าใครมากับทัวร์แบบเรา พี่ๆไกด์ก็จะดูแลและแนะนำวิธีการไหว้ขอพรจุดต่างๆแบบนี้เลยค่ะ บริเวณวัดนี้ตั้งอยู่ริมหาดทรายทะเลอีกด้วย ทุกๆวันก็จะมีคนมาทำกิจกรรมที่ชายหาดกันเป็นประจำ เหมือนเป็นสวนหลังบ้านของเราเศรษฐีเลย นี่ก็เสร็จพิธีที่วัดเจ้าแม่กวนอิมรีพาสเบย์เรานะคะ ดูคนดีเธอ คนแบบมหาศาล ไม่ตรงโน้นดูตรงโน้น โอ้โหตอนเรามาคนแบบคือเรามาเป็นบัสแรกเนาะมันก็เลยแบบคนจะน้อยอยู่ อันนี้คือน่าจะมากันครบแล้วแหละ10บัสหนึ่งมี40คนก็400คนดีบรรยากาศดีห่วงจุ้ยดีจริงๆนะคะที่วัดเจ้าแม่กวนอิมรีพาสเบย์นี้ฟรีสไตล์ไปเดินเล่นถ่ายรูปหาอะไรกินได้นะคะเขาก็จะนัดเราให้ไปเจอที่จุดนัดพบประมาณ10 โมงกว่าถึงเอาจริงๆทัวร์นี้ดีนะคะบอกละเอียดชัดเจนแล้วก็ทำงานเป็นระบบดีค่ะอย่างวันนี้เรามาที่ไกลที่สุดก็คือวัดเจ้าแม่กวนอิมรีพาสเบย์เนาะแล้วก็เดี๋ยววัดต่อไปวัดที่2จะเป็นวัดหวังต้าเซียนเขาบอกว่าคนไหนที่ปีชงวัดเนี้ยดีที่สุดนะคะจะเป็นการแก้ชงที่ดีที่สุดในฮ่องกงกลับมาที่คนธรรมดาอย่างเรากันต่อนะครับจากรีพัสเบย์รถจะวกกลับเข้าเกาะฮ่องกงกันอีกครั้งโดยจุดหมายต่อไปของเราอยู่กันที่วัดหว่องไถชินคุณไหมครับไม่คุ้นใช่ไหมล่ะหลายคนเนี่ยรู้จักวัดนี้ในชื่อของวัดหวังต้าเซียนหรือวัดด้ายแดงคล้องใจนั่นเองและแน่นอนครับวันนี้ดังที่สุดก็จะเป็นเรื่องของการขอคู่รักนั่นแหละจริงไม่จริงเราไม่รู้แต่หลายต่อหลายคนเนี่ยก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าศักดิ์สิทธิ์มากและได้คู่ครองสมใจอยากกันเป็นจำนวนมากสดๆแบบเราจะรออะไรล่ะครับเข้าไปไหว้กันเลยดีกว่าตามความเชื่อแล้วนั้นเทพเจ้ายุกโหลหรือผู้เฒ่าแห่งดวงจันทร์เป็นเทพเจ้าแห่งความรักและการแต่งงานเชื่อกันว่าสมุดที่ผู้เฒ่าถือในมือเนี่ยคือบัญชีรายชื่อของคู่รักที่จะได้รับคำอวยพรให้อยู่เป็นคู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุขเทพเจ้าจะลงมาโลกมนุษย์เพื่อผูกด้ายแดงแห่งดวงชะตาระหว่างคู่รักซึ่งเมื่อคู่กันแล้วก็จะไม่แคล้วคลาดกัน
วิธีการขอเราจะต้องเอาด้ายแดงมาพันที่นิ้วมือเหมือนกำลังจะไล่เวทมนต์ดำใส่กันอย่างนี้ครับจะมีป้ายแนะนำอยู่ข้างหน้าไม่ต้องกลัวว่าจะทำผิดเพราะว่าทุกคนก็จะทำท่าไล่มนต์กันทุกคนหากเราเป็นผู้หญิงก็ไปผูกได้ายที่รูปปั้นผู้ชายหากเราเป็นชายก็ต้องไปผูกด้ายแดงที่รูปปั้นผู้หญิงส่วนใครที่มีคู่แล้วก็มาขอให้รักกันมั่นคงยืนยาวได้เช่นกันครับด้วยการผูกด้ายแดงกับองค์เทพยุคโหลตรงกลางได้เลยแหม่เมื่อกี้ก็โดนโขกไปโป๊กหนึ่งเลยนะครับ ภายในวัดจริงๆเนี่ยจะมีเทพอีกหลายองค์ให้เราได้กราบสักการะขอพรบูชากันสายมูก็ทำบุญไหว้ขอพรให้ได้ครบๆในวัดเดียวได้ตามสบายก่อนเราจะไปต่อแถวรอคิวไหว้เจ้าแม่กวนอิมฮองฮัมกันเรายังมีอีกวัดที่ทัวร์จะพาไปนั่นก็คือวัดแชกงหมิวหรือที่คนไทยอย่างเรารู้จักกันดีในชื่อของวัดกังหันลมโด่งดังถึงขั้นเป็นไอคอนิกของประเทศฮ่องกงเลยทีเดียวประวัติของวัดนี้มาจากการระลึกถึงนักรบแชกงในราชวงศ์ซ่งอันเก่งกาจเป็นแม่ทัพปราบศึกมานับไม่ถ้วนโดยท่านจะมีสัญลักษณ์ประจำกองทัพเป็นกังหันลมนั่นเองว่ากันว่าถ้าได้มาขอพรที่นี่จะช่วยพัดพาสิ่งที่ไม่ดีออกไปและนำพาสิ่งดีๆและความโชคดีเข้ามาในชีวิตครับโดยวิธีการไหว้เราสามารถซื้อชุดไหว้จากทางวัดได้เริ่มต้น$55ฮ่องกงค่ะหรือใครเตรียมธูปมาเองแบบเราก็ได้นะงบเหมือนเรานั่นแหละเริ่มจากการไหว้ศาลเจ้าที่อยู่บริเวณทางเข้าของวัดที่ด้านหน้าก่อนค่ะอธิษฐานว่าข้าพเจ้าชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดขอเปิดทางให้พลังดีเข้าสู่ชีวิตให้ข้าพเจ้าขอพรได้สำเร็จสมปรารถนาในวันนี้อะไรก็ว่ากล่าวลงไปค่ะและสุดท้ายที่อยากจะแนะนำเลยคือการเช่าเครื่องรางกังหันที่ผ่านการปลุกเสกของวัดตามกำลังทรัพย์ค่ะและสิ่งที่เราตั้งตารอคอยมาเป็นปีก็มาถึงแล้ววันเดียวในรอบปีที่เจ้าแม่เปิดคลังให้ยืมเงินก็คือวันที่เรามาวันนี้หรือ26วันหลังวันตรุษจีนนั่นเองและสิ่งที่ต้องเจอก็คือคิวนั่นเองครับต้องขอเล่าก่อนเลยว่าโดยปกติแล้ววัดเจ้าแม่กวนอิมฮองฮัมสามารถเข้ากราบไหว้ได้ปกติเลยไม่ต้องต่อคิวแบบนี้แต่ด้วยวันนี้เป็นวันเปิดคลังเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชนที่แห่มาไหว้ทั่วทั้งเกาะฮ่องกงทางการจึงต้องเข้ามาจัดระเบียบการเข้ากราบไหว้เป็นกรณีพิเศษค่ะใครจะมานะต้องเตรียมตัวนะร่มเก้าอี้พร้อมน้ำขนมออกมาให้หมดเราจริงๆเราน่าจะเอาเต็นท์ไปด้วยเนาะตอนนี้เป็นเวลา4:42นะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้เข้าไปไหว้ตอนกี่โมงนะแต่เราจะอยู่ตรงนี้ประมาณ2 ชั่วโมงใครบอกหลายคนอาจจะเกิดคำถามว่าทำไมต้องเจ้าแม่กวนอิมฮองฮัมเราไปขอยืมเงินกับองค์อื่นไม่ได้หรอได้ค่ะแต่อยากแนะนำเลยว่าเจ้าแม่กวนอิมในแต่ละแห่งจะให้พรที่แตกต่างกันไปซึ่งที่วัดเจ้าแม่กวนอิมฮองฮัมแห่งนี้มีชื่อเสียงการขอพรเรื่องเงินทองโชคลาภเสริมดวงการเงินเป็นที่สุดจะมีคนที่ทำการค้าขายหรือนักธุรกิจมากราบไหว้กันมากมายเลยจากข่าวในฮ่องกงคนแรกที่ได้เข้าไหว้เจ้าแม่กวนอิมมารอคิวตั้งแต่ช่วงเย็นของเมื่อวานเพื่อจะได้เข้าเป็นคนแรกในเวลาเลิกเปิดคือช่วง4 ทุ่มเมื่อคืนส่วนคนที่มาเข้าคิวรอช่วงเช้าวันนี้เขาว่ากันว่าจะต้องนั่งรอกันถึง 4-5 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวเรามากันช่วงบ่ายๆเย็นๆมาดูกันนะคะว่ากี่ชั่วโมงจะได้เข้าไหว้เจ้าแม่ใครที่ห่วงเรื่องห้องน้ำไม่ต้องห่วงนะคะเราสามารถบอกเจ้าหน้าที่ได้ว่าเราอยู่คิวล็อตไหนขอไปเข้าห้องน้ำเจ้าหน้าที่เขาบริหารจัดการดีมากไม่ต้องห่วงเลย
แค่เตรียมแรงกายแรงใจ และก็แรงศรัทธามาให้พร้อมก็พอ เชื่อจะขอเล่าวิธีการกราบไหว้ขอยืมเงินเจ้าแม่ตรงนี้กันก่อนเลยครับ เพราะว่าเราเข้าไปแล้วเนี่ยไม่ได้ถ่ายเก็บเอาไว้ ทุกอย่างเนี่ยเร็วมากเพราะคนเยอะมากครับ ชุดไหว้ทำพิธีจะมีอยู่ด้วยกัน2ชุดก็คือ ชุดไหว้เจ้าแม่และชุดขอยืมเงิน ชุดไหว้เนี่ยราคา$40ฮ่องกงประกอบไปด้วยธูปกระดาษไหว้ให้เราเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด และคำอธิษฐานลงไป และชุดที่2ก็คือชุดขอยืมเงินเจ้าแม่ราคา$60ฮ่องกงการไหว้ขอพรพิธียืมเงินเจ้าแม่กวนอิมทองคำจะขออธิบายเป็นข้อๆเพื่อให้เข้าใจง่ายครับ อย่างแรกเจ้าหน้าที่จะจุดธูปให้เราพอเข้าไปหน้าองค์เจ้าแม่ให้อธิษฐานบอกชื่อนามสกุลที่อยู่พร้อมบอกจำนวนเงินที่ต้องการขอยืมบอกจุดประสงค์ของการใช้อย่างชัดเจนว่าจะขอไปเพื่ออะไรต้องขอพรให้ตัวเองเท่านั้นและระบุวันด้วยว่าถ้าขอพรเสร็จจะกลับมาไหว้เจ้าแม่กวนอิมเพื่อเป็นการขอบคุณอีกครั้งเมื่อไหร่ที่สำคัญห้ามทำการบนบานเป็นอันขาดเสร็จแล้วให้ปักธูปในกระถางใบใหญ่ที่หน้าเจ้าแม่ปกติเราจะต้องหยิบผงธูปในกระถางเนี่ยเอามาใส่ซองแดงที่เราเตรียมเอาไว้ซึ่งซองแดงก็เปรียบเสมือนอ่างเปานั่นเองแต่ปีนี้เจ้าหน้าที่ได้เตรียมเอาไว้ให้เราเรียบร้อยแล้วในชุดขอยืมเงินเจ้าแม่ครับสุดท้ายปกติจะต้องนำซองแดงเนี่ยไปวนเหนือกระถางธูป3 รอบแต่ปีนี้เช่นเคยเจ้าหน้าที่ไม่ให้เราวนจ่ายเงินรับชุดขอยืมแล้วเดินออกอย่างเดียวทันทีแต่ระหว่างที่เราเดินไปเรื่อยๆให้เราตั้งจิตมองหน้าเจ้าแม่และอธิษฐานขอเจ้าแม่ไปเรื่อยๆจนออกจากวัดครับซองแดงให้เก็บรักษาเอาไว้เป็นอย่างดีอาจจะเก็บไว้บนหิ้งพระหรือในตู้เซฟหากพรที่ขอไปนั้นสำเร็จผลแล้วก็ให้นำซองแดงกลับมากราบไหว้ขอบคุณเจ้าแม่กวนอิมทองคำอีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการคืนเงินเจ้าแม่กวนอิมหากใครไม่สะดวกมาคืนเงินก็ให้เผาซองแดงนั้นที่บ้านได้เลยครับจบแล้วครับเป็นยังไงกันบ้างวันนี้เราได้ไหว้พระขอพรกันถึง4 วัดดังทั่วฮ่องกงเลยถ้ามาเองเนี่ยนี่เหนื่อยเอาเรื่องเหมือนกันนะและนี่เนี่ยก็เป็นข้อดีนะครับที่เราซื้อทัวร์ไหว้พระกับบริษัททัวร์ครับสะดวกสบายไม่ต้องรีบร้อนไม่ต้องเร่งรีบได้ไปวัดดังๆครบในวันเช่นว่าวิธีนี้เนี่ยตอบโจทย์มากเลยนะ วันที่ 3 เรามีเวลาอีกครึ่งวันเช้าเท่านั้นก่อนที่จะกลับไทยในช่วงบ่ายเช้านี้เราอยากจะสัมผัสวิถีชีวิตของคนฮ่องกงแท้ๆสักหน่อยเลยเลือกไปกินโจ๊กฮ่องกงกับปลาท่องโกตัวใบเฮกกันที่ชุงกีคอนจีร้านโจ๊กสไตล์โลคอลแท้ๆมีเมนูภาษาไทยให้ด้วยนะแต่แนะนำให้ดูเมนูภาษาอังกฤษจะดีกว่าเข้าใจได้มากกว่าเพราะภาษาไทยแปลมาแบบตรงตัวเกินภาษาอังกฤษจะเข้าใจง่ายกว่างงไปกันใหญ่สั่งโจ๊กหมูมากันคนละชามและปลาท่องโกตัวยาวมา1 ตัวแบ่งกันกินอร่อยเลยเพื่อนๆแนะนำเลยค่ะแต่ดูขนาดชามด้วยนะคะใหญ่มากใครกินน้อยก็สั่งมาแบ่งกันจะดีกว่าเหลือแล้วเสียดายแย่เลยกินโจ๊กกันเรียบร้อยเราก็เดินละแวกนี้กันเล็กน้อยจากนั้นกลับโรงแรมเอากระเป๋าเดินออกมายืนรอรถบัส A21 กลับสนามบินฮ่องกงกันป้ายรถเมล์ก็อยู่ตรงหัวมุมถนนของโรงแรมเรานี่เองบอกได้เลยว่าสะดวกกว่า MTR นะเอาจริงๆก็มาเข้าและนี่ก็จบนะคะสำหรับทริปฮ่องกง2 วัน 2 คืนนะคะเราก็กำลังรอขึ้นเครื่องกลับไทยกันนะเป็นยังไงมั่งทริปนี้มามูดีไหมตั้งใจมามูอย่างเดียวไม่ทำอย่างอื่นกินกับมูวัดเจ้าแม่กวนอิมฮองฮัมเป็นไงมั่งก็ไม่ได้แย่นะเพราะเราไปแบบช่วงบ่ายๆเย็นๆนะคิวคนมันก็น้อยแล้วเหมือนว่าปีนี้เขาบริหารจัดการดีขึ้นก็เลยคิวคนเนี่ยเขาก็ดันคนเข้าไปได้เร็วมากขึ้นไม่เหมือนปีก่อนๆเพราะฉะนั้นคนที่มาช่วงหลังๆก็จะรอไม่นานประมาณช่วงบ่ายเย็นๆอย่างเงี้ยสำหรับจะรอคิวประมาณไม่เกิน2 ชั่วโมงแต่ถ้าแบบมาตอนเช้าๆอย่างเงี้ยเห็นเขาว่ารอกัน4 ชั่วโมงครึ่งเพราะนั้นก็อย่ามาเช้าครับใช่มาตอนบ่ายๆเย็นๆดีกว่าไม่ร้อนด้วย
ดี๋ยวไปถามความคิดเห็นของแม่มั่งว่าเป็นไงมั่ง ดี อะไรดี แม่บอกว่าเหนื่อยดี แม่ว่าขาลาก มาครั้งแรก มาครั้งแรกนะคะอาหารอร่อยเปล่า อาหารก็อร่อย อะไรอร่อยบ้าง อาหาร มี อาหาร อาหารอร่อย อร่อยใช่ไหมวัดอ่ะ ชอบวัดไหนที่สุด วัดที่มีที่เจ้าแม่กวนอิมใหญ่ๆที่เราขาว อ๋อวัดจะต้องเป็นซีซั่น นั่นแหละ สวยเนาะ ใช่ อากาศดีด้วย อากาศดี อากาศดีบรรยากาศ พวงจุ้ยดี 3 วัน 2 คืนที่ฮ่องกงเนี่ยอาจจะสั้น แต่สำหรับพวกเราแล้วมันคือทริปที่อิ่มบุญ อิ่มท้อง และก็อิ่มใจ ถ้าใครกำลังหาทริปใกล้ๆ ได้ทั้งมูและของกิน ฮ่องกงก็ยังเป็นคำตอบที่ดีเสมอครับ และถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามพึ่งแอนเชนกันด้วยนะจ๊ะ ส่วนตอนนี้พวกเราขอไปทำมาหากินให้ได้ยอดตามที่ขอกับเจ้าแม่ก่อนนะครับ